เราอยู่ที่ร้านอาหารไก่ยกครกค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเมนูซิกเนเจอร์ของเรานะคะ เมนูสุดแซ่บที่ทุกคนมาจะต้องสั่งนะคะ ก็คือเมนูไก่ย่างค่ะ ไก่ย่างตัวใหญ่ๆนะคะ ผ่านการหมักมาแล้ว12ชั่วโมงก่อนขึ้นย่างนะคะ ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะเนี่ยเราก็จะเอาขึ้นตะแกรงนะคะ ก่อนที่จะเอาขึ้นย่างขึ้นตะแกรงก่อนที่จะเอาขึ้นย่าง แล้วก็ย่างด้วยเตาถ่านนะคะ จะทำให้ไก่ย่างของเรามีกลิ่นหอม ไก่ย่างของเราเป็นไก่ย่างที่ผ่านการหมักด้วยสมุนไพรเครื่องเทศนะคะ จะเห็นน้ำหมักนี่แบบมีความเข้มข้นมากเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นเตาย่างนะคะออกผงต้มก้อยนะคะ มีไก่ย่างของเรานะคะ ก็ขึ้นย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้เหล็กอย่างนี้นะคะ จิ้มทุก15 นาที เพื่อให้ไก่ด้านในของเรานะคะสุกจะได้หนังด้านนอกที่กรอบแล้วก็เนื้อด้านในที่สุกนะคะไก่ที่ร้านเราค่อนข้างที่จะตัวใหญ่มากนะคะหนึ่งตัวจะอยู่ที่ราคา200 บาทนะคะครึ่งตัวนะคะจะอยู่ที่ราคา120 บาทนะคะราคาย่อมเยานะคะวัตถุดิบสดใหม่ทุกวันนะคะแวะมาชิมมาแซ่บกันได้นะคะที่ร้านไก่ยกครกของเรานะคะซึ่งตอนนี้นะคะมี2 สาขามีที่สาขาพัทยาแล้วก็สาขาระยองนะคะใครมาเที่ยวพัทยานะคะก็แวะมาได้ที่เทพประสิทธิ์11นะคะร้านเราอยู่ติดถนนเลยจ้าปัดเราได้ไก่ย่างนะคะเราจะย่างอย่างนี้นะคะประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะไปสับไก่ที่สุกเรียบร้อยแล้วไก่กรอบหนังกรอบจ้าเนื้อนุ่มๆนะคะที่สุกเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะสับเสิร์ฟลูกค้านะคะเพื่อลูกค้าจะได้กินแบบง่ายสะดวกต่อการกินสับอย่างนี้สับน่องเราก็จะสับเสิร์ฟเป็นตัวนะคะแล้วก็เสิร์ฟในถาดหรือว่าภาษาอีสานภาษาไทยเขาจะเรียกว่ากระด้งนะคะกระด้งถาดไม้รองด้วยใบตองราดด้วยกระเทียมเจียวค่ะกระเทียมเจียวนี่ก็เป็นกระเทียมที่เราทอดเองปรุงรสมาแล้วนะคะโรยด้วยพริกไทยแล้วก็มาดูที่มาของร้านไก่ยกครกนะคะนี่เลยค่ะไก่ยกครกนะคะมีไก่แล้วก็ต้องมีครกมีสากครกพร้อมนะคะนี่แหละค่ะที่มาของชื่อร้านไก่ยกครกน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานค่ะโรยด้วยถั่วตัดนะคะจะบอกว่าแซ่บเข้ากันเป็นอย่างดีนี่ค่ะที่มาของไก่ยกครกนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะไก่ย่างส้มตำนะคะเราได้ไก่ย่างแล้วเดี๋ยวเราไปตำส้มตำกันค่ะได้เมนูอาหารอีสานราคาก็เลยคือลาบเลือดซกเล็กนั่นเองใช่ค่ะใช้เนื้อวัวสดๆนะคะปรุงรสด้วยเลือดนะคะทีเด็ดอยู่ที่เลือดอย่างเงี้ยค่ะใส่เลือดลงไปค่ะประมาณ 2-3 ทัพพีใส่เลือด3 ทัพพีใส่ความขมเข้าไปมีน้ำพรนะคะปรุงรสด้วยนี่ค่ะชูรสหน่อยนึงข้าวคั่วค่ะพริกค่ะเกลือค่ะคนค่ะลาบเลือดความแสบความนัวของอีสานอยู่นี่แหละค่ะขออนุญาตเติมพริกอีกหน่อยนึงนะคะเพื่อความเผ็ดซ่าจ้าโอ้โหแสบผักแสบแนวคุณเดี๋ยวเป็นจานอย่างนี้เลยนี่นี่แหละค่ะเขาเอิ้นว่าลาบเลือดหรือว่าซกเล็กนะคะเลือดฉ่ำๆค่ะเสิร์ฟด้วยต้นหอมนะคะเรียบร้อยค่ะไปคุยกินกับข้าวเหนียวมานี่โอ้ยแสบผักแสบเนื้อลาบเลือดจ้าเมนูอาหารอีสานขาดบ่ได้ก็คือเนี่ยค่ะลาบเลือดซกเล็กแสบคักจังเนี่ยไปกินกันจ้าไปเมนูที่2นะคะเมนูชายเมนูนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินเผ็ดนะคะแล้วก็ไม่กินปลาร้านะคะเราก็จะใส่พริก1 เม็ดเหมาะมากสำหรับชาวต่างชาติโรยส่วนที่ส่งลงไปค่ะกุ้งแห้งค่ะ
น้ำตาลนะคะ เราจะใช้น้ำตาล2ประเภทนะคะ คือน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลที่เรากวนเองนะคะ ผ่านการกวนมาแล้ว น้ำปลาจ้า2 กะปิค่ะมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศสุกๆสำหรับตำข้าวโพดกุ้งสุกไข่เค็มนะคะ จะมีรสชาติที่เปรี้ยวหวานเหมาะมากสำหรับคนที่ไม่ชอบกินน้ำปลาร้านะคะหรือว่าชาวต่างชาติที่อยากลิ้มลองส้มตำนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่อยากนำเสนอนะคะ เพราะว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่ขายดีเช่นกันนะคะเราจะใส่น้ำมะนาวประมาณ3 ลูกเช่นกันค่ะมะนาวบีบลงไปเลยค่ะมะนาวสดๆมะนาวแป้นกลิ่นหอมๆนะคะเพื่ออรรถรสในการกินส้มตำจะบอกว่าวัตถุดิบทุกอย่างนะคะสำคัญหมดแล้วก็ที่ร้านไก่ยกครกของเรานะคะ จะใช้วัตถุดิบที่สดใหม่ทุกวันนะคะคัดสรรวัตถุดิบเป็นอย่างดีแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ร้านของเรานะคะราคาย่อมเยาค่ะมีช้อนยังไม่ใช้ไหมนี่นะคะเป็นน้ำยำนะน้ำยำข้าวโพดนะคะจะมีสีสันที่น่ากินเหมือนกันนะคะขออนุญาตชิมรสก่อนแซ่บเอามะนาวอีก1 ชิ้นค่ะเติมความเปรี้ยวอีกนิดนึงนะคะข้าวโพดค่ะข้าวโพดต้มใหม่ๆหวานๆข้าวโพดจากสวนนะคะระวังนะคะไข่เค็มค่ะแล้วก็กุ้งสุกแล้วก็ผักนะคะสดแครอทกระหล่ำม่วงค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะอย่างนี้ค่ะเห็นไหมคะน่ากินไหมคะนี่น่ากินมากสำหรับตำข้าวโพดกุ้งสุกนะคะกุ้งสุกกินมากนะคะเมนูนี้ไข่เค็มเนี่ยตักไข่เค็มเอาไว้โชว์นะคะเมนูนี้เป็นเมนูที่ขายดีอีก1 เมนูนะคะจะบอกว่าใครมาก็ต้องสั่งสำหรับตำข้าวโพดกุ้งสุกไข่เค็มน่ากินมากจ้าโรยด้วยถั่วนะคะแล้วก็ปลากรอบนะคะน่ากินมากจ้านี่ค่ะตำข้าวโพดกุ้งสุกไข่เค็มจ้าให้เน้นๆจานใหญ่ๆเลยนะคะแซ่บๆซีดๆจ้าได้ส้มตำแล้วนะคะเราต่อไปเราจะทำเมนูลาบเลือดจ้าเป็นเมนูอาหารอีสานที่มีไก่ย่างมีส้มตำมีข้าวเหนียวเราต้องมีลาบเลือดไปจ้ะ